ดีครับเพื่อนครับสวัสดีตอนเช้ามืดทุกท่านนะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 5เกือบจะ6 โมงแล้วครับตี 5:50 กว่านาทีคือกลับบ้านมาเมื่อคืนนี้ผมตกใจหมดนึกว่าพายุเข้าครับเดี๋ยวมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยครับตัวนี้เป็นกระท่อมหลังเดิมที่อยู่หน้าบ้านนะครับปกติมันจะตั้งอยู่ครับดูสินะครับข้าวของพวกนี้ปกติมันจะอยู่ชิดอยู่ในป่าอ้อยนะครับฝั่งนี้จะเป็นป่าอ้อยนะครับหน้าบ้านผมเป็นป่าอ้อยทั้งหมดเลยนะครับมาดูฝั่งนี้สินะครับกระบะปูนอย่างเงี้ยผมก็เก็บไว้ในป่าอ้อยนะครับเพราะว่ามันร่มนะครับเนี่ยของพวกเนี้ยที่เตรียมจะทำทางเดินนะครับกระจายหมดเลยนะครับต้นไม้ก็เอ็นนะครับทีแรกนึกว่าพายุเข้าจริงๆพายุบ้าอะไรจะมาเข้าตอนนี้นะครับมาสังเกตดูดีมีสายยางพันอยู่ก็เลยเข้าบ้านไปถามแม่ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้คำตอบว่าเขาจะมาตัดอ้อยแล้วนะครับซึ่งจะเป็นรถตัดอ้อยนะครับเขาจะมาตัดให้รถตัดอ้อยก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับเป็นของโรงงานที่เฒ่าแก่ติดต่อมาอีกครั้งนะครับโอ้หนาวครับตอนนี้ประมาณ10 องศาได้อยู่บ้านนะครับหนาวจริงแต่แขนยาวไม่ได้ใส่ครับโอเคครับมาแจ้งข่าวว่าไม่ได้มีพายุอะไรนะครับถ้าฟังจากเสียงตอนนี้รถตัดอ้อยเริ่มมาทำงานแล้วนะครับมาแต่เช้าเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นแปลงตรงข้ามกันนะครับอีกฝั่งข้ามถนนส่วนแปลงของตัวเองก็น่าจะมาเช้านี้แหละครับเพราะว่าเขาว่าจะเข้ามาเมื่อวานก็ได้หุงข้าวไว้รอแต่เขาไม่ได้เข้ามานะครับแต่คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าก็วันหยุดก็ต้องไปทำงานเหมือนเดิมครับก็ไม่รู้ว่าโชคอะไรบันดาลใจให้มีงานเข้าวันพ่อแห่งชาติด้วยวันนี้ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับหลังจากที่มันเป็นป่าอ้อยรกๆหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงจะขยับขยายปลูกอะไรอีกทีก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ